ครับวันนี้มาน้ำตกตาดโตนเดี๋ยวเดินไปดูข้างในกันน้ำตกจะสวยหรือเปล่าเนี่ยเป็นชาเลยแหว่งได้ไหมเชือกแล้วก็ดูตำรวจกันนะจะจับเปล่าเรียกแป่งแรงๆไงได้ยัง แป่งแรง มันไม่ขึ้นแล้ว ๆแป่งให้แบบเป็นที่เลย ดูมันดิโกหกฉันดูดิพอยังเร็วลงมากัน แป่งไปอีก ดูพอแล้วนะ ไหนไหน ฮะหมดแล้วนะ ไปข้างบนเป็นน้ำตกครับ ไหน เปียก ที่เดินมาเนี่ยจะดูน้ำตก ยังไม่ถึง มันตกใจบ้านพักเขาก่อนถ่ายไหมมาเราจับกล้องให้ก็ได้ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ลากไม้ออก น้องเขาไปเล่นน้ำตก ม
เข้าไปนั่งกินกันอ่ะ ใช่ เขาให้เหรอ ถ้าเขาห้ามเขาจะห้ามมาข้างหน้าแล้วถ้าเขาจะให้อยู่ไม่เหมือนน้ำตก แล้วถ้าเขาทำเลอะอ่ะ ก็มันอยู่ที่ไอ้นั่นเขาแล้ว การกระทำของเขาซึ่งอุทยานเขาก็ต้องแนะนำ จริงนะเพราะส่วนมากคนไทยไม่ค่อยนั่นทิ้งได้ทิ้งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเหม็นขาวไปทั่วรากใหญ่เลยนะ เจ๊เอาเลยเข้าไปเลยสวย คนต้นใหญ่เลย นี่ต้นอย่าไปนั่งตรงต้นใหญ่อ่ะ นั่นแหละ งูอะต้นนั้นน่ะบันไดลิง โอเค แล้วไปนั่งนู่นได้ปะ เขาบันไดลิงฟังกระเทียแล้วหมอบันไดลิง โอเค บันไดลิงอะบันไดลิงอะไร เป็นลิงโหนี่มันใช้เวลานานมากนะ นา ถึง น จะเป็นอย่าง นา นี้ นอาจจะเป็น ใช่ เป็นเถาอย่างนี้นะ แล้วมนุษย์ก็ทำลายอุ้ยอันนู้นนั่นพยุง ไหน นู่น เหรอ ใช่ โอ้โห ใหญ่เบิก ลำตรงเลยนะคุณต้น อันนู้นตะเคียน เนี่ย มกมัน นี่เหรอ ครับ จับกันไหมจับให้หน่อย ผีเสื้อนี่จันผาออกลูก นี่ลูกจันผา อย่างนี้มันเหมือนเมล็ดแล้วเด็กพร้อม ใช่ผมเอาไปเพาะที่บ้านผมเก็บไว้ประมาณสักหลายร้อยลูกแล้วยังไม่ได้เพาะ ทำเป็นมาก เจ๊นั่นแหละผมอุตส่าห์ยืนรอ เนี่ย อันนี้สวย ซ้ำมา ไม่ซ้ำอันนี้ป้ายอุทยานใหญ่ โอเคครับ แล้ว
ตกค่อยๆเดินเอ้าอย่าไปทำอย่างนั้นสิแน่เอาไปใส่น้ำทำไม แน่พี่เวทนั่นเดี๋ยวไม่ได้กินหรอก
รอรถเลยนะ
เจ๊ไป